สวัสดีครับหมูแดงหมูแดงขอจับหูหน่อยได้ไหมครับ ขอจับหูหน่อยได้ไหมครับ นิ่งเอ้ยอย่าจับหูหนูจับหูหน่อยนะครับอย่ามาจับหูหนูอย่ามาจับหูหนูจับหูไม่ได้หรอทำไมอ่ะจับหูหน่อยจับหูหน่อยเร็วจับหูหน่อยขอจับหูหน่อยหวงหูเหรอหวงหูเหรอจับหูหน่อยทำไมต้องห่วงหูด้วยอ่ะจับหูหูนั้นก็ไม่ได้หูนี้ก็ไม่ได้เหรอไม่จับหูไม่ได้อ่ะจับหูโอเคไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งหมาแล้วลูก